สู่ปากีชาแนลจ้ากับคอนเทนต์นี้นะครับคอนเทนต์การรีแคปของหมาหาเครื่องบินด็อกกันดับเพลนด็อกกันดับเพลนนะจ๊ะทุกคน EP 3 แล้วนะเรามาถึง EP 3กันแล้วนะครับทุกคนจ๋าก่อนที่จะครับไปพูดคุยกันต้องขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงสแกนเลยจ้าหรือการ Subscribe ไลค์หัวใจแชร์กดกระดิ่งแล้วก็การพูดชื่อเราในทุกช่องทางฝากแฮชแท็กปากทีชาแนลด้วยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปตามคุยกันตามพูดกันนะจ๊ะโอเคเอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราไปดู A Dog and a Plane EP 3มาแล้วเป็นไงสนุกแล้วตลกเนาะมีความสรุปขอสุขอ่ะตบนางฟ้านิดนึงนะเออขอตบข้างเออข้างๆอ่ะตบนางอุ้ยแรงฟ้าเนี่ยนางในปั่นฟ้าเหรอไส้สงครามนางขอสับแหล่งใต้แบบสำหรับอีพีเนี่ยสิแรงมากด็อกเตอร์คิดว่าจะมีคนตบแข่งตบแย่งนางเหรอระหว่างให้เลือกระหว่างตบแย่งกับตบนางคิดว่าเลือกตบอะไรเออเวลาปกติก็ไม่ตบนางที่เอเป็นเวลาตอนอเด็กนั่นเองอ๋อเวลาเม็ดใช่ไหมให้เม็ดกาล่าใช่ไหมเหมือนกันละอย่ามาช่วงชิงฉันเออเออก็ประมาณนี้เนอะทุกคนเนอะเอาล่ะเราจะมาเริ่มกันแล้วว่าเราจะคุยอะไรยังไงกันบ้างกับ A Dog and a Plane ไหนใครจะเริ่มปรับเองเริ่มมาเธอเริ่มห้ามพูดเรื่องที่ฉันนอกรอบนะเธอห้ามขเริ่มโมยฉันนะจบแรงมากไม่บอกคิดว่ามันเป็นซีรีส์ที่แบบว่าเราดูแบบไว้ผ่อนคลายจริงเออๆทำไมไม่ต้องอืมคิดเยอะโยนอะไรมาก็ได้ในเรื่องนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้หมดอืมจะอืมมาแบบอยู่ๆก็โฆษณาโป่งชึ่งโผล่เข้ามาในอ่ระหว่างาเรื่องกู้ภัยก็มาอยู่ดีๆละครนางคว้าที่เล่นได้แบบว่า ล้นจอ ก็นอนดูซีรีส์กัน2 คนตะมุแบบมุงมิงก็มาได้อะไรอย่างเงี้เอยผมอเอรู้สึกว่าออืมคือถามว่ามันมีบางตอนที่มันมีบางช่วงบางอันที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะอย่างนั้นมันน่าอย่างนี้มันก็มีแต่ก็ไม่ได้ติดเพราะรู้สึกว่าแบบเออตั้งเป้าไว้แบบมันคือการดูเพื่อความผ่อนคลายมันเป็นซีรีส์ที่เป็นอืมคอมเมดี้คอมเมดี้แล้วในขณะที่คอมเมดี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเห็นเตกับนิวในมุมที่เราคิดแบบคิดไม่ถึงอ่ะแบบขนาดนั้นเลยเหรอโอเคเออดีอ่ะบอกคิดว่ามันอย่างอีพีนี้มันก็เป็นเรื่องของการจับชู้อะนะแล้วอืมในทุกๆอันที่ด้วยความที่ตั้งแต่อีพี1อ่ะมันถูกป้อนมาแบบใหญ่เกินจริงเรียกว่าของมันเป็นซีรีส์แบบคอมเมดี้แบบ อีกนิดนึงจะเอาถาตีหัวละอะอารมณ์นั้นเถอะอืมฉะนั้นอีพีเนี้ยในการจับชูมันก็มาแบบบุกเข้าห้องเขาเออพูดกันต่อหน้าต่อตาเรื่องศีลธรรมเอ่อการให้อภัยเป็นทานอันสูงสุดก็มาอะไรอย่างเงี้ยแบบมันมาได้ทุกแบบทุกมุมที่เรารู้สึกว่าแบบพอมันมาแล้วถ้าไม่ได้ถูกปูมาแนวนี้หรือดนตรีมาแนวนี้หรือการ acting ที่มันเกินไปนิดนึงมาตั้งแต่ EP 1อ่ะมันก็จะแบบโอ้โหอะไรเนี่ยแต่ไอ้มาแบบผมเรียกว่ามันมาแบบลุกเฉยๆแต่มันมาได้ถูกที่ถูกทางมันเลยขำแล้วตอนที่เตตะวันใส่เสื้อแบบไฟลุกอะป๊อปนะวันก่อนเพิ่งจะไปเดินใช่ป่ะแล้วก็เจอเสื้อประมาณแนวเนี้ยแล้วก็คิดในใจคนบุคลิกอย่างไหนนะถึงจะต้องใส่เสื้อผ้าแบบนี้ได้แล้วก็มาเห็นอ่านะโตโต้ใส่คุณโตโต้ในเรื่องนี้แล้วก็แบบว่ะมันทุกอย่างมันมีที่มีทางแล้วมันมีความลงล็อกของมันนะก็เหมือนกับซีรีส์เรื่องนี้ที่มันเล่าแบบนี้แล้วมันคลิกอ่ะส่วนไอ้เรื่องที่แบบมันน่าจะโดนซ่อมตรงไหนบ้างไงบ้างเดี๋ยวให้พี่ปอนแปะแล้วเดี๋ยวปอค่อยแจมสั้นๆก่อนแบบไหน แรงมาก มีซ่อมนะทีเนี้ยรู้สึกว่าอืจังหวะบางมช่วงไม่ค่อยจะลงตัวแต่คิดว่าเดี๋ยวให้พี่ปอนดูให้พี่ปอนดีกว่า
อืมอะไรอย่างร้ายแรงเงี้ยมันมากเป็นจังหวะมันได้บางทีมันยาวความยาวมันสั้นมันอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมันไม่ค่อยอืไม่ค่อยลงมตัวเท่าไหร่มันไม่คมด้วยกับอีพีแรกหรือใชพีที่สองที่เรา่ดูแต่นี่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยแต่เดี๋ยวก็ให้พี่ใหญ่เราเป็นผู้เปิดเรื่องนี้แล้วพวกเราก็ไปขยายอะไรอย่างเงี้ยได้ ขอหลบพายุจะแรงขนาดไหนขอหลบหลังพี่ใหญ่ไว้ก่อน ทัวร์เลยช่วง แรนี้ฉังนลงช่องมากนี้นะคะ แรงมาก เทคนิคการเอาตัวรอดของพวกฉันคือหลบอยู่หลังต้นไทรจ้าอืแรงมมากเออนั่นแหละแต่ก็เห็นด้วยกับป๊อปแหละก็คือว่ามันสนุกเรื่องนี้มันสนุกแล้วก็เลยแบบว่ามันที่มันเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยก็คือปล่อยผ่านไปได้เพียงแต่ว่าอืมแน่นอนว่าพอเราดีแคปมันก็ต้องมีอะเนาะแบบว่าตรงนี้ต้องรีแพร์บ้างแหละเพราะว่ามันนิสสันปาทีเนาะไม่มีรีแพร์เลยก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแม้ใครจะบอกว่าเก่งนะก็มาทำเองสิคะผลิตเองเลยเขียนบทเองเลย ซึ่งเราก็ว่ามาเถอะเราก็ไม่ฟังเข้าหูซ้ายเข้าหูขวาจ้ะไม่เป็นไรอะไรอเราย่างเงี้ย เราก็จะบอกไปว่าก็เอาเงินมาสิจ้าเดี๋ยวทำให้ ถูกต้องถูกต้อง แล้วเราก็ไปจ้างคนอื่นทำไงแล้วถูกต้องแล้วก็จ้างต่ออีกทีหนึ่งถูก แล้วก็โอเคเดี๋ยวเราอารมณ์ต่างๆนานาชอบอีพีนี้ตรงที่ชอบนั่นแหละละครในละครมันมีความเป็นสิ่งที่เนาะดีอ่ะตรงเนี้ยมันเห็นในหลายๆเรื่องแหละที่เขาใช้กันมาอะไรอย่างเงี้ยในซีรีส์เกาหลีก็มีอะไรอย่างเงี้ยมีละครซ้อนละครตรงเนี้ยมันเป็นเทคนิคที่ถ้าคนในละครมามันก็จะมีนะเทเตอร์อินเดียเทเตอร์มันก็ยังมีแหละใช่ไหมตรงนี้มันก็เป็นการภาคซ้อนกันแหละแล้วก็ภาคที่มันขยายแล้วให้เราอารมณ์คือตรงนี้คือเขาผลักคนดูมาเป็นผู้ที่สังเกตการณ์แล้วก็รู้ก่อนรู้ล่วงหน้ารู้ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่ว่าตัวละครไม่รู้มีความเป็นคลิเช่เฉยๆละครแบบเนาะแบบละครเก่าๆตอนเราดูตอนเด็กนิดนึงที่แบบว่ารู้ทุกอย่างแต่ตัวละครทำไมมันโง่จังเลยทำไมไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยทำไมอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นความสนุกและความตลกที่มันลงตัวคือมันเป็นความจงใจอะเขาก็จงใจให้มันเป็นอย่างเงี้ยเราก็โอเคกับความจงใจตรงเนี้ยมันสอบผ่านกับความที่แบบว่ามันจะมีประดักประเดิดบ้างอารมณ์นี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าดูแล้วก็สนุกไม่ต้องคิดอะไรมากประเด็นความรักรู้สึกคำพูดหนึ่งของเตมันเตะใจแล้วก็มันแบบเข้ามาเลยติไปเลยนะปะเป็นเพื่อนกับผมมันไม่ต้องพยายามเนาะแล้วก็เนี่ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่เนวี่อ่ะพยายามที่จะดีเพื่อเขาแล้วที่การเต้พูดว่าเป็นอย่างเงี้ย ไม่พยายามฝ่ายเดียวใช่ไหมใช่ใช่ใช่มันคือแบบโอ้การพยายามฝ่ายเดียวนี่มันเหนื่อยนะจริงพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นเจ็บมากเลยนะอืคิดว่าตัวละครตัวเนี้ยอืมเข้าใจความรู้สึกในวันนี้ที่ว่าทำไมเขาถึงได้แบบว่าต้องหาคนลงอ่ะเพราะในเมื่อตัวเองจะไปลงกับคนนั้นไม่ได้เพราะในเมื่อความรักอ่ะมันยังมากอยู่อ่ะมันยังล้นอยู่อ่ะต่อให้รู้ก็ตามเถอะว่าเขานอกใจอ่ะการแสดงออกอ่ะมันก็คงจะแบบนะ ก็ไม่รู้ว่าดิววี่ต้องให้เจอกับตัวเองอะตัวละครตัวเนี้ยต้องให้เห็นกับตาจับให้ได้คาหนังคาเขาถึงแบบว่าถึงจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยต่อให้คนอื่นมาบอกก็และอย่างหนึ่งมันก็พยายามจะบอกว่าเขาก็ยังเลือกฉันนะเขารักฉันนะเออตัวละครเป็นนางเอกในละครว่านะต่อให้เขาไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยฉันก็ยังเป็นโบหนึ่งอยู่ดีอยู่ในจิตใจของเขาอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าอย่างนั้นเชื่อว่าตัวเองยังอยู่ตรงนั้นอยู่อืมนะไม่รับความเจมส์คิดต่างตรงนี้ขออืมแตะนิดนึงได้เรื่องของความพยายามของคนคนหนึ่งที่แบบทำไมต้องพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะเอออืมเมื่อกี้แบบคิดถึงเรื่อง My Best Friend Wedding ขึ้นมาประมาณว่าคุณวิ่งไล่ตามเขาแล้วใครวิ่งตามหลังคุณอะไรอย่างเงี้อืมยอืมอืมอืมอารมณ์นั้นแต่ก็คือจริงๆมันก็ไม่เหมือนเป๊ะหรอกแต่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือหนึ่งคนที่พยายามเพื่อที่จะให้ทัดเทียมกับอีกคนหนึ่ง อืมโดยที่ตัวเองพยายามอยู่คนเดียว แต่ในที่อีกหนึ่งคนก็เหมือนกันตัวโตโต้อะก็คือเหมือนนิวนั่นแหละนะตอนเนี้ยก็คือพยายามที่จะไล่ตามคนเนี้ยให้เขาหันมามองเหมือนกัน ถึงแม้จะไม่ได้บอกตรงๆบอกตรงๆแต่แบบคือทำยิ่งกว่าด้วยซ้ำการถือป้ายถือดอกไม้ประกาศแบบนั้นบนสนามบินอย่างเงี้ยคือมันทำให้เห็นนะว่า คุณค่าของเขาเรียกอะไรความรักที่มันไม่เท่าอ่ะคือรักใครมากกว่าก็ต้องวิ่งตามหาคนนั้นน่ะใช่ซึ่งอันเนี้ยใช่มันทำให้เห็นชัดมากแล้วสุดท้ายอ่ะการวิ่งตามอ่ะมันจะวิ่งตามได้ไกลแค่ไหนใช่ระอยู่ที่ยะอ่ะว่าเราจะถ้าเกิดวิ่งตามแค่ไหนแต่ระยะมันไม่เคยใกล้เข้ามาเลยอ่ะมันก็ต้องหยุดวิ่งไหมอ่ะอืมอืมจริงเรื่องนี้มันเห็นแล้วคน3 คนนะวิ่งอืกันม
ใช่ไหมใช่เออเนี่ยก็น้องนิวเราเนี่ยเป็นปูจิโรโรเบิร์ตนะที่วิ่งตามไปอืโดยที่ไม่มมีใครที่วิ่งตามแต่ว่ายังโชคดีที่มีคนวิ่งตามข้างหลังไงอืมีมพี่โตโต้เออวิ่งตามข้างหลังอยู่อะไรอย่างเงี้ยใชแล้วก็่โอ้โหถ้าเป็นโตโต้เนี่ยหนักมากเลยนะวิ่งตามคนเนี้ยซึ่งแบบว่าอยู่บนฟ้าแล้วนะแล้วคนที่เขาอยากได้อะสูงกว่าเขาไปอีกการที่เป็นวันหนึ่งอะที่เท่ากับว่าคนคนนี้จะกลับรักโตโต้ได้อะ อืโอ้โหต้องมพยายามขนาดไหนเพื่อที่จะว่าทัดเทียมกับเขาก่อนทัดเทียมกับน้องนิกก่อนแล้วก็อืต้องทีมก็ไปสูงเพราะว่า expectation ของน้องนิกเนี่ยสูงมากนะใช่ที่อยากได้นะเพราะฉะนั้นน่ะอืมโอ้ยพี่โตโต้เตรียมตัวเหนื่อยแล้วจ้ะแต่ก็ในส่วนเนี้ยหนึงมันก็แบบอย่างตัวละครอย่างโอบเนี่ยพี่ไลออนเนี่ยคิดว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะแบบเก็บรายละเอียดตรงนี้หรือเปล่านะมันต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยทำให้คนคนหนึ่งลุกขึ้นมามีคนสองคนพร้อมกันทีเดียวเขาต้อง ไม่ใช่แค่เรื่องความเจ้าชู้อาจจะต้องมีปมอะไรบางอย่างในชีวิตหรือเปล่าที่ทำให้เขาไม่เคยมั่นใจว่าใครจะรักเขาจริงหรือจะอยู่กับเขาตลอดเขาเลยต้องครบซ้อนเขาอาจจะมีปมอะไรตรงนี้หรือเปล่าว่าโอ้ไม่แน่ใจนะแล้วในแนวคอมเมดี้ก็อาจจะไม่ได้ลงลึกว่าไปถึงแบบสำรวจจิตใจสภาพจิตใจของตัววิธีอีกตัวหนึ่งอะไรอการเล่าย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันอาจอ่าจะออกมามันอาจอะไรเงี้ยมันน่าจะมีเพราะว่าพี่ว่าคือเอาเข้าจริงแล้วถ้ามันไม่มีเลยพี่ว่ามันเอาตัวละครมาถูกกระทำนะมันถูกอืมแบบว่านึกออกจริงว่าเหมือนจริงเหมือนลากตัวละครออกมาตบกลางสี่แยกเลยที่ไม่ให้เหตุผลนะว่าหล่อนไปทำคอืมวามผิดอะไรมาจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็มึงแค่แบบว่าอืมอ่ะตัวละครตัวนี้มีโลกสองใบอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าคือือจริงมๆแล้วว่ามันสามารถเกสได้เบาๆอยู่แล้วแต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วมันก็ต้องมีวิธีการเขียนบทที่แบบว่าสามารถไว้ใจคนดูได้บ้างเช่น ทิ้นอะไรมาแค่เบาๆก็พอที่ทำให้คนดูได้คิดเหตุผลที่สามารถเข้าข้างตัวละครได้บ้างว่าไม่ใช่แบบว่าคือจริงๆแล้วในระยะความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยมันมีความผิดที่มันเห็นชัดมันเหมือนแบบกระดูกหักที่อืมพอไปเอ็กซเรย์เราจะเห็นแบบว่ากระดูกมันขาวกับในพื้นดำมันหักแยกออกจากกันอย่างเงี้ยมันชัดเจนอืมแต่เอาเข้าจริงแล้วในเรื่องของความรู้สึกบางทีไม่ชัดเจนนะเพราะการที่จะเลือกมีใครอืมอีกคนหนึ่งซ้อนเข้ามาในขณะที่กำลังรักคนนั้นมากๆจริงๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางทีอย่างที่ด็อกเตอร์บอกมันอาจจะมีความรู้สึกแบบโอ้ตายแล้วฉันรักคนนี้จริงๆนะแต่คนคนนี้เขาไม่สามารถตอบสนองเรื่องเซ็กให้ฉันได้เลยอ่ะถูกต้องสมมุถูกต้องติสมมุเพราะว่าติถ้าเป็นเรื่องนี้มันต้องสินเสมอกันนะจถูกไหมริงๆทุกเรื่องถูกไหมนะมันอืม จำเป็นจะต้องเนาะว่าเอาเข้าจริงแล้วคือถามว่าเซ็กซ์มันจำเป็นไหมมันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นแต่มันจำเป็นอืมแต่มันจำเป็นสำหรับชีวิตคู่และมันยังเป็นสำหรับชีวิตคู่ที่ยังอยู่ในวัยแบบเนี้ยในวัยที่มันยังสามารถแบบใช้การได้ดีอ่ะอืมเอเป็นอความรักที่จะเรียกว่าทางไกลก็ไม่เชิงเพอืราะว่ามอืม นะมันไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอด ถูกไม่ถ้าเป็นทางไกลอ่ะเขาก็ไม่สามารถจะไปหาอีกบ้านหนึ่งได้นะและที่สำคัญที่สุดดรเพื่อจบก่อนพี่ขอโทษค่ะต่อค่ะก็นั่นแหละก็ผมก็เห็นว่าจริงๆแล้วมันเห็นด้วยกับที่ปอนเนี่ยเพราะจริงๆแล้วมันก็นะตัวละครคือต่อให้แบบว่ายังเขามีสองบ้านมีโลกคู่ขนานของเขาไปเนี่ยมันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวละครตัวนี้เป็นอย่างนี้แหละก็อยากได้คำอธิบายเหมือนกันซึ่งตัวเนี้ยที่มันจะต่างกับละครที่เป็นแบบที่เราเคยดูมาในขนบซึ่งไม่อธิบายอะไรเลยเป็นถูกแบบว่าเลวแบบเดียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบอืม ซึ่งจริงๆแล้วการที่เขาไปอย่างตรงเนี้ยแค่เหตุผลที่ปอนพูดมาเนี่ยถูกต้องเลยว่าแม้แต่เรื่องเซ็กส์แต่ถ้ามันไม่ลงตัวปุ๊บเนี่ยทำให้เขาต้องไปหาที่อื่นมาเติมอ่ะอืมเพราะว่ามันมองคนละอย่างกันนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผิดก็คือว่าในเมื่อมันไม่ลงตัวมันไม่ใช่อ่ะพวกคนจะหยุดตรงนี้แล้วไปเติมที่ใหม่ไอเนี้ยคือสิ่งที่ควรจะทำแต่มนุษย์ที่เป็นอย่างนี้มันก็มีไงเพราะฉะนั้นน่ะก็อยากจะแบบว่าบางทีอยากเป็นทนายแก้ตัวให้กับตัวละครพวกนี้เหมือนกันนะว่าเขาก็มีบางอย่างเหมือนกันที่ที่เป็นอย่างเงี้ยเขาไม่ได้แบบเป็นตัวละครที่ไม่เพราะไม่เชื่อว่าตัวละครมนุษย์เราอ่ะมันจะมีทั้งมิติที่แค่ดีกับเลวอ่ะไม่มีแค่ขาวกับดำแล้วมันจะมีตรงอื่นที่ไม่ใช่เทาด้วยไหมมันก็ไม่ใช่เทาด้วยอ่ะอืมอืมโลกมันไม่ใช่ไบนารีอ่ะมันไม่ใช่สองอย่างอ่ะโลกมันมากกว่านั้นนะในยิ่งในวิถีปัจจุบันของความสัมพันธ์นะไม่ว่าจะบอกว่าตอนเนี้ยคบกันได้แต่คนขอแบบโอเพนนะเธอโอเคไหมที่จะโอเพน relationship หรือว่าคบกับฉันไปเอาไม่มีอะไรกับคนอื่นได้แต่ว่าเราจะไม่ไปลงลึกนะเรายังเป็นอืมอืมคู่กันรักกันเหมือนเดิมอะไรอย่าอืมงเงี้ยอืมมันอยู่ในยุคที่แบบว่ามันไม่ได้มีแค่สองอย่างแล้วไงมันก็คือที่ว่าบทมันจะพาเราไปถึงตรงไหนกับการเล่าเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้เพราะว่าคุณโจโฉเองต้องยอมรับว่าการเล่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยทุกๆเรื่องที่เราดูผ่านมาเนี่ยโอลิเฟรนด์อืมอืมหรือว่าเรื่องเกโอเคแบงคอกเป็นคนที่เล่าเรื่องความสัมพันธ์ได้เก่ง อืมทางเฉลียวฉลาดมากแล้วก็อืมดีมากเพราะฉะนั้นอยากดูเหมือนกันว่าในคอมเมดี้เรื่องเนี้ยเองก็ตามเนี่ยเขาจะเล่าเรื่องความสัมพันธ์ออกมาได้อย่างไรให้มัน
ครบมิติแล้วก็ดูเป็นคอมเมดี้มากเลยเพราะเรื่องที่ทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยของเขาว่าเป็นแนวดรามาติกหมดเลยนะเป็นแนวแบบโอ้โหแบบนะละครชีวิตน่ะพูดง่ายๆนะดราดราม่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นในความเป็นคอมเมดี้เนี่ยก็คิดว่าจะดูซิว่าเขาจะเล่าเรื่องแล้วก็ไปขยายต่อยังไง อืมเพราะว่าน่าจะมีแตะเพราะว่าอย่างตัวเตเองอ่ะก็มีแตะมาคือเหมือนกับค่อยแตะทีละตัวหรือเปล่าคือแล้วก็แตะได้แบบแนบเนียนนะที่เราเคยคุยกันว่าเรารู้ว่าเขาเป็นคนอบอุ่นเขาเป็นโปรเทคเตอร์เขาเป็นกู้ภัยก็ดูพื้นฐานครอบครัวเขาดูแลน้องอย่างเงี้ยอะไรประมาณอืเนี้ยมน่าจะมานะอืมใช่ใช่ใช่พี่ว่าเขามีหินแล้วแหละแต่ว่าด้วยความที่ไม่ชัดมั้งเราก็เลยแบบว่ามันก็เลยเกิดความสงสัยมันเป็นความคับข้องของคนดูแหละพี่เชื่อว่ามันถามหาเหตุผลให้ตัวละครแหละเพราะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวละครอืมอย่างโอบหล่อไง อืม เราก็เลยยิ่งหาเหตุผล เราหลักพร้อมจะให้เลยอภัยถูกอะไรอย่างเงี้อืมยบ้าไม่ใช่เรื่องนั้นเอาใหม่ขอโทไม่ษใช่ไม่ใช่ไม่ทุกคนไม่โอเคใช่เหมือนกันเออโอเคโอเคพี่ปอนของพี่ของพี่ภาพรวมของอีพีนี้สรุปลง แรงมาพร้อมมาโอเคพร้อมนะทุกคนนะอืม โอเคเอาภาพรวมก่อนภาพรวมแล้วพี่ว่าอีพีนี้คือตลกสนุกเหมือนเดิมยังมี energy เดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวพี่ว่าไดนามิกของวิธีการเล่ามันมันมันมีบางอย่างที่พี่รู้สึกว่าพี่ว่ามันจะบอกว่าไงจังหวะการเล่าอาจจะไม่อยากให้เหมือนเดิมเพราะว่ากลัวซ้ำบีทกับ EP 1 EP 2แต่ความสนุกของไดนามิกของบทที่มันโรลลิ่งที่มันแบบขึ้นลงมันก็เลยกลายมาเป็นว่ามันมีช่วงขึ้นลงนะแต่ช่วงขึ้นลงมันดูห่างกันเกินไปมันไม่กระชับเหมือนแบบ EP 1 2นึกออกไหมอืมอืมอ่ะสมมุติเช่นไอการที่ไฟไหม้แขนในอะไรวะศาลเจ้าอะไรอย่างเงี้ยกับลูกชิ้นติดคอของน้องที่บ้านกับอืมอีคุณลุงชักสมมุติเอารวบมาเรียงกันเล่นกันแบบ3 อันเลยโอ้ยไฟไหม้แขนทำยังไงเราก็แบบหน้าเหวออันที่สองบอกอุ้ยลูกชิ้นทำยังไงแล้วก็หน้าเหวอแล้วก็ไปถ่ายคือแบบว่าเป็นอะไรนะเป็นโฆษณามาเลยเป็นโฆษณาออกโฆษณามาเลยแล้วก็จะมาอีกอันหนึ่งก็ได้แล้วค่อยมาจบที่คุณลุงที่เป็นอย่างเงี้ย อืมนึกออกไหมคุณลุงที่มันเป็นแบบเป็นของจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยมาแผ่กันที่บ้านแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเลิกเกือบไปแล้วไม่อืล่ะอะไรมเงี้ยมันจะดูแบบบีบมันจะอย่างนี้ด้วยเนาะแล้วก็ค่อยมาย้อนเล่าใหม่ก็ได้เหมือนกับตอนที่ต้นเรื่องที่เขาทำไว้เป็นยังไงอืมสรุปแล้วเขามีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีมาแหย่นู่นแหย่นี่ให้เห็นนะนึกออกไหมแล้วก็ค่อยมาเล่าย้อนกลับอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าความสนุกและเทมโปที่มันจะแบบจังหวะที่มันกระชับแล้ววิธีการเล่าที่มันสนุกพี่ว่าน่าจะเห็นได้ชัดกว่านี้ พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บมันเลยกลายมาเป็นมันเป็นการทอดระยะของการเล่าในหนึ่งช่วงของการของแอคทิวิตี้นั้นเช่นไฟไหม้แขน1 แอคเล่าแบบนี้ลูกชิ้นติดคอ1 แอคเล่าแบบนี้ชาร์ก1 แอคเล่าแบบนี้เข้าใจพี่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะกลายมาเป็น3 ช่วงยาวสำหรับโมเมนตัมในการเล่า3 แอคชั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่ละแอคชั่นมันเลยกลายมาเป็นว่าพอมันมี3 ช่วงยาวเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันเลยกลายมาเป็นว่าใน1 แอคมันจะมีไฮไลท์ใน1 แอคมันจะมีไฮไลท์ใน1 แอคมันจะมีไฮไลท์เราเห็นแบบระยะที่มันชัดเจนพอมันเห็นระยะที่มันชัดเจนปุ๊บพอมาดูภาพรวมปุ๊บมันเลยกลายมาเป็นแบบมันเป็นเพลงที่มันมีจังหวะที่แน่นอนในขณะที่จริงๆแล้ววิธีการเล่าของคุณโจโจ้บางทีมัน unexpected นะ อืมอืมนึกออกไหมมันพาเราไปอยู่ๆก็มาเอาจังหวะนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเอาจังหวะนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยคือความรู้สึกของพี่คือถ้าอันนี้ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะแค่เปลี่ยนวิธีการตัดและเล่าเรื่องใหม่หน่อยเดียวเองเข้าใจพี่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออืมน้ำหนักของมันส่วนตัวพี่รู้สึกว่าถ้าถ้าถ้ามันมีวิธีการทำแบบนี้มันเหมือนกับตอนต้นที่ขายงานมาปุ๊บแบบเนี้ยแล้วมันรู้สึกแบบคนดูมันว้าวคนดูมันสนุกแล้วเล่นต่อกับมุกแบบเนี้ยแล้วกระชับแบบเนี้ย แล้วค่อยมาแผ่มันอะไรเงี้ยพี่ว่ามันน่าจะเอฟเฟกต์กับพี่มากกว่ามากกว่าอีพีเนี้ยที่เขาเล่าแบบนี้มันดูสำหรับส่วนตัวพี่ว่ามันมีช่วงท้องช้างห้อยยานหย่อนลงไปหน่อยวิธีการเล่าแบบนี้เข้าใจหรือว่าถ้าเกิดเขาจะมาเป็นแอคอย่างเงี้ยมันต้องมีการขยายในแต่ละแอคอืมที่มันต้องใหญ่กว่าเนี้ยคืออืมมันต้องใหญ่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 ขึ้นไปเรื่อยๆแบบอาจจะแบบ
โคสอัพจะเต้นมั จะ นควร คือแบบว่าเฟรม ใช่ ภาพมัน อืม ใกล้ อืม เคียงกัน ข มันเล นาย ด รู้สึ ภาก พ ว่า เนอะ เออ ถ้าเกิดมาแบบปุ้มปุ้มปุ้มอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจะมาเป็นแพทเทิร์นแบบนี้ก็ยังได้มันก็จะมีอีกอารมณ์หนึ่งอีกรสหนึ่งเข้ามาให้ได้เสิร์ฟอะนะเออ อืม อันนี้มันก็เลยเหมือนกับ มันควรจะจบแล้วแต่มันยังไม่จบแล้วเราก็รอแอคต่อไปที่กำลังจะมามันเลยมีจังหวะช่วงทิ้ง เพราะมัน อืม มันเป็นอย่างนี้มันพอมันเป็นแอคที่มันเป็นตามที่ดีเรคเตอร์คัทมาเป็นแบบเนี้ย มันเราเลยรู้สึกอะไรรู้ไหมว่ามันเฉื่อยมันหนืด อืม นึกออกไหม ใช่ใช่จะ เพราะว่า หนืด แล้วมันจะกลายมาเป็นว่า transition ของแต่ละอันน่ะ มันไม่คม อืม อันนี้คือประเด็น พอมันเป็นปัญหาของพี่ คือถ้าเป็นแบบนี้อย่าง Director Cut แล้วอะทำได้ไหมทำได้ แต่มันขาด transition ที่คมกว่านี้ที่มันทำให้เรารู้สึกว่า อ๋อ พอไปแบบนี้แล้วปุ๊บมันจะอย่างนี้นะ ไปอย่างนี้แล้วลงมาหน่อยแล้วค่อยขึ้นนะอะไรเงี้ย คือ transition ของระหว่างซีนอะพี่ว่ามันแบบมันดูเป็นคอลลาจไปอะแบบแปะมาอันนี้พูดเรื่องแขนปึ้งพูดเรื่องชิ้นปึ้งพูดเรื่องคนช็อกปึ้งอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้ว transition ระหว่างกันนะพี่ว่ามันดูยังไม่นัวอร่อยนะแต่ยังไม่นัวเข้าใจพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบตำเลิศแล้วล่ะแต่ลืมใส่ผงนัวเข้าไปหน่อยแค่นั้นเองรสชาติมาครบแต่ลืมใส่ผงนัวมันก็เลยดูยังไม่กลมกล่อมส่วนตัวนะอันนี้เรื่องของคัตติ้งแล้วก็อีกอันหนึ่งส่วนตัวพี่อยากชวนคิด ด้วยความที่การเป็นตัวละครตัวหนึ่งเล่นอยู่บนพื้นที่การแสดงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันดูรู้ว่าตอนนี้คนนี้กำลังตั้งใจเล่นมากๆเข้าใจพี่ไหมเพราะว่าวิธีการตั้งใจเล่นเนี่ยมันทำให้ตัวละครลอยออกมาจากเซตติ้งส่วนตัวพี่รู้สึกว่าทุกซีนที่มีน้องริวรักน้องริวแต่ว่าส่วนตัวพี่รู้สึกว่าทุกซีนที่มีน้องริวมันเหมือนตัวละครตัวเนี้ยมันลอยออกมาจากเซตติ้งแล้วลอยออกมาจากตัวละครตัวอื่นๆมันไม่คอนเน็กไปกับซีนมันไม่คอนเน็กไปกับเรื่องราวเพราะว่าไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะแต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าการขาด connecting ระหว่างซีนเขาเช่นความเชื่อของตัวเขาในการที่อยู่ในซีนนั้นในการร่วมกับคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยความสนิทความรักของตัวละครสองตัวนี้ที่มันมีต่อกันเช่นในฟิตเนสอย่างเงี้ยคือส่วนตัวพี่รู้สึกว่าตอนที่โอบเล่นกับเตที่ดึงมือเข้ามาแล้วผมขอ1 อาทิตย์นะพี่ยังรู้สึกว่ามันมีเคมีกว่านั้นมันยังมีความน่าเชื่อกว่านั้นในขณะที่เล่นกับน้องริวซึ่งการจริงแล้วเขาเป็นคู่รักกันอีก1 เวอร์สเขาได้หนึ่งของเขาด้วยนะแต่พี่กลับไม่ได้รู้สึกความรักตรงนั้นเลยไม่ได้รู้สึกความแบบมันแค่วิธีการเล่นที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อ2 คนนี้เขามีซัมติงกัน แต่ว่าความเชื่อมโยงของตัวละคร2 ตัวพี่ยังมองไม่ค่อยเห็น อันนี้ส่วนตัวขยี้ออกมาแล้วก็รู้สึกแบบนั้น ถูกไหมลองดูลองมองภาพนะเขาเป็นชูกันด้วยบทพูดด้วยการส่งบริบทจากคนมาแอบดูแต่ว่าเคมีระหว่าง2 คนที่แบบเฮ้ยคนเป็นชูกันน่ะ มันควรจะต้องร้อนแรงมันควรจะต้องมีแบบมันไม่มีลีลาของดึงดูดแบบอะไรอย่างเงี้ยนะมันยังขาดลีลาที่จะทำให้ความเชื่อมั่นของคนดูมันค่อยมันเข้าใจได้โดยที่แบบเอาเข้าจริงมันไม่จำเป็นต้องโอบหลังกันแล้วดึงแบบนี้ก็ได้นะจริงๆอาจจะตัดกลับมารับสายตาโอบตอนที่ริวเดินเข้ามาในยิมแล้วแบบวิธีการมองหรืออะไรเงี้ยนะไปกันใหญ่แล้วนะไม่เอาตรงๆเพราะว่าเอาส่วนตัวเรารู้สึกว่าพอไม่รู้ว่ามันติดเรื่องอะไรแต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่าส่วนตัววิธีการเล่นของน้องริวนี่คือวิธีการอันนี้คือน้องริวพี่ไม่ได้มาเพื่อแบบทำลายนะครับแต่พี่แค่รู้สึกว่าพี่อยากได้พี่เห็นผลงานที่น้องริวทำงานออกมาแล้วพี่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นศิลปะแล้วแหละแล้วเรามาพูดมาคุยกันว่างานศิลปะชิ้นนี้มันมีที่มาที่ไปแบบไหนยังไงแล้วเราอินกับมันมากน้อยแค่ไหนพี่พูดถึงแบบในประมาณนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าในแง่ของความเชื่อมโยงระหว่างนักแสดงกับเซตติ้งมันมีความสำคัญนะเพราะว่าหนูต้องคอนเคอร์พื้นที่นั้นให้ได้มันจะต้องเป็นพื้นที่ที่ถ้าไปครั้งแรกมันจะต้องเป็นพื้นที่ที่รู้สึกอย่างไรถ้ามันไปพื้นที่นี้หลายครั้งแล้วรู้สึกอย่างไรอันนี้คือห้องของเราจริงไหมรู้สึกอย่างไรมีความเป็นเจ้าของแค่ไหนคุ้นชินกับห้องของเรามากน้อยยังไงหรือสถานที่ที่เราไป
อยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะมีนึกออกไหมแต่คือพาร์ทที่มันเป็นเกี่ยวเนื่องกับทั้งบุคคลและสถานที่และบริบทรอบข้างพี่ยังไม่เห็นพี่ยังไม่เห็นตัวละครตัวเนี้ยมันยังอาจจะเป็นถนนแหละแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นไฮเวย์ที่พุ่งตรงไปหาเรื่องราวต่างๆอ่ะทั้งตัวละครเองเซตติ้งเองบริบทเองอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่เป็นไฮเวย์ครับเข้าใจพี่โนอะประมาณนี้น้องริวแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเล่นไม่ดีนะพี่หมายความว่าน้องริวสามารถพัฒนาขึ้นได้แน่นอนเพราะว่าคาลิสมาสูงมากสูงมากคือแบบ อืมเหมือนอาบน้ำวันละ130 รอบสิ่งหนึ่งตอนที่เปิดสิ่งหนึ่ตัวงที่ชอบเข้ามานะอืมอืมด็อกเตอร์ตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยตอนที่เดินเข้ามาตอนที่ลงยิมเอาอะมาจากทีมรู้เลยว่ามันดูอลังการมันเปิดเนาะเข้ามาปุ๊บเนี่ยแบบก็มันความออร่าของน้องเขาว่าแบบดำอะนะโอ้โหตาเข้ามาดีแบบดำกับผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยรู้เลยว่าผิวกินสทำไมบู่ ถึงแบบ ใช่ ใช่ไหมผิวดีสบู่จริงใช่นึกออกไหมทำไมสำหรับผู้ชายคนนี้คือแบบเข้าใจเลยว่าทำไมถึงแบบว่าอืมนะทำไมมันเผ็ดกว่านิ้วนี้มันคือเผ็ดกว่าน้องคณิตแน่นอนอืมันสิ่มงหนึ่งที่ทำให้เราเห็นชัดก็คือเราอาจจะไม่ได้เห็นตัวน้องกับตัวโอบใช่ไหมแต่เราเห็นความต่างระหว่างตัวริวกับตัวของนิววี่วีว่าอืสองมคนน่ะเขาไทยใกล้เคียงนะตีขาอ่าวสีขาแต่วแต่คาแรคเตอร์ต่างอย่างเห็นได้ชัดสิ่งที่เราอืมเห็นอืมนะอันนี้อันนี้ใช่อันนี้เป็นเรื่องที่พี่รู้สึกว่าในแง่ของการมองเนาะแล้วก็ในการวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของตัวละครที่มันมีเนื่องมาจากสืบเนื่องมาจากมันเป็นเนื่องเพราะเขาชอบกันอย่างนี้เขามีคลิกกันแบบนั้นความสัมพันธ์ของเขาอยู่กันระดับนี้เลเวลนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเห็นแต่ว่ามันเห็นไม่ชัดเท่าอืเออมอืมอะไรแบบเนี้ยดูการเข้าพื้นที่ไปของเตตะวันดิ อืมพื้นที่ที่ใหม่แต่ทำเป็นคือทำเป็นสนิทอะห้องโยคะอะอืมเข้าใจพี่ไหมนี่คือการที่มันเป็นส่วนหนึ่งของเซตติ้งโดยที่มันไม่จำเป็นต้องแบบระแวดระวังอะไรเข้าใจพี่ป่ะอันนี้คือที่ใหม่ด้วยนะที่เขาไม่เคยไปด้วยนะอยู่ๆก็ไปหยิบเสื่อเพราะว่าตามไงหยิบเสื่อแล้วก็เข้าตามไปเลยอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ไม่ได้หมายความว่าอยากให้ริวเล่นแบบนี้มันมีวิธีการ ดีไซน์ตัวละครเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวนักแสดงเนอะลองหาทางดูครับน้องริวแล้วก็ตัวพี่เชื่อว่าผู้กำกับด้วยว่าจะอืมวางเขามุมไหนยังไงถูกต้องโดย ถูกต้อง ออกมา directing ยังไงเป็นยังไงใช่ใช่นี่คือส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ความความที่อ่าเราพูดถึงตรงนี้ไปแล้วจบเนาะของน้องริวสิ่งหนึ่งที่พี่ชอบมากๆสำหรับตัวละครที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันมีมาทำไมวะคือเพื่อนอย่างชีกระปุก ดูใช่เมื่อกี้ยังจว่าจะพูดถึงกริงระปุกแล้วมันลืมมันมันเลยกลายมาอืมเป็นแบบว่าแป๊บทำให้เดียวแบบว่านึกออกไหมคือแป๊เสวยบเดียวเลยซีนที่แท้เนาะเออืมอออกมาแล้วเสวยนางซีนแล้วเล่นไม่เคยตายนิดเดียวอันจริงเนี้ยแหละตั้งแต่อีพีเรียกว่าแรกเลยออกมาเจ้าปู่ไม่แล้วครอบเคยตายครองซีนทั้งหมดเนี่ยจริงคำเดียวๆที่นางต้องคอนเคอร์คือแบบเนี้ยนึกออกปะอืแล้วก็ปลุกไม่อืเคยมมองว่าตัวเองเดินที่ไหนอยู่ตรงไหนยังไงแต่ว่าคือ ใช่ everywhere everywhere แล้วบทของนางคือโอ้โหมันเข้ามาเพื่อเป็นทมันเป็นมันเขาต้องบอกตามตรงว่านางเข้ามาเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะ ำถูกนางเข้ามาเป็นตัวแทนของคนดูที่มีสิทธิ์ใกอืล้ชิดกับนักมแสดงนะอืคือความมเอาใจนางเป็นจูช่วยดี้เดรนช์ถูกนะในถูกไหมเรื่อง16 Love เลิฟที่แบบนางเอต้องแบบอเดินลุยน้ำเข้าไปโป๊ะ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 แล้วใช่ขึ้นรถขึ้นราชเอรถนางอะไรอเงี้ยคือมาออกมาอืมแล้วเรารู้สึกได้ว่ามันกระชับกระชั้นและกระแทกพี่ว่าอืมันครบมในเรื่องของการออกมาแบบเนี้ยแล้ววิธีการเล่นน่ะมันมีเสน่ห์ในความแบบมันเหมือนแบบในชีวิตประจำวันน่ะ อืมนึกออกไหมคือพวกเราเองก็มีความดัดจริตแบบนั้นน่ะเชยฉันอยากรู้เรื่องเนี้ยมันเล่าแรงเล่าหน่อยเนี่ยนึกออกปะแรงใส่ช่องทะแยงมุมจะแรงนึกออกปะมันไม่มีใครพูดแรงแบบแรงอย่างนี้หรอกนึกออกปะอืมคือแบบดัดจริตของแท้แต่อะไรอมันเป็ย่างเงี้ยนแรงเออที่แบบดิกชันมันได้มากคือมันไม่ใช่เป็นการพอดีแรงแบบด่าพอดีเอออืแต่ม มันเป็นแบบอีนี่มันแรงอ่ะอารมณ์มันฟิลแบบมันได้มากอ่ะมันเห็นหมดอะมันเห็นหมดเอว่ามันอือเป็นตัวแทนมของคนดูที่มีสิทธิ์ร่วมซีนจริงถูๆซึ่งกซึ่งเป็นใช่อิมแพกอันนี้พี่ชอบแบบอืมพี่ชอบคืมากอ
คำว่าแรงคำเดียวของที่กระปุกปล่อยออกมา มันทำให้เราเห็นเลยว่าเขาสนิทกับตัวคณิตคือตัอืมวนิววี่แค่ไหน และคาแรคเตอร์เขาเป็นผู้หญิงแบบไหน ใช่อืมถูกใช่น้อยเนี่ยแต่ใหญ่มากน่ะอืน้อยแต่ใหญ่มมากมันออกเลิมาแบบศมันออกมานิดเดียวแล้วมันทำให้เรารู้สึกแบบอืสดมชื่นทุกครั้งที่เห็นหน้านางใช่เราอืมคาดแค่หวังคได้วามปัวนึกออกไหมอืมคาดหวังความปัวล่ะกับอะไรเหล่าเนี้ยเหมือนกับทุกครั้งที่โอบออกมาเราจะคาดหวังความแบบก็อืลอกก็มติกเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยมึงจะสัอืบมรางอย่างไรมึงจะข้ามจากเวอร์สนี้ไปอีกเวอร์สหนึ่งอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยยัอืงตามหามกลิ่นอายของผู้ชายเจ้าชู้อ่ะเนอะยัง ใช่ซึ่งอีพวกเนี้ยจริงๆมันต้องฉลาดอย่างที่ด็อกเตอร์บอกเพราะอีคนพวกเนี้ยมันจะต้องรู้ว่ามีใครตามมาเพราะว่ามันต้องอืมระแวงนึกออกป่ะอะไรจอย่างเงี้ยมูกก็จะดีกว่าคนอื่น ใช่ใช่ใช่ อืมดีมันเลิศอ่ะก็ของพี่หลักๆก็นี่แหละจริงๆก็จะเป็นเรื่อง3 เรื่องเนาะก็คือวิธีการเล่าเรื่องนะครับแล้วก็วิธีการแสดงของน้องริวแล้วก็อีกอันหนึ่งคือตัวละครอย่างกระปุกอันเนี้ย3 เรื่องที่อืมพี่แบบว่าพี่ว่าหลังจากดูแล้วมาประมวลผลแบบคลิกได้3 ภาพนี้มาอันมีอีเป็นกสิ่งหนึ่งอะไรใหญ่ที่จริงๆแล้วด็อกเตอร์ควรจะโดนแต่ด็อกเตอร์ลืมอะไรจ๊ะ ฉันจะเอาสปริงเกอร์ไปติดให้เธออู้ให้เธอดูใช่มิวสิกวิดีโอ อันนี้เป็นคแรวามงมาเลิศกนะอืมเป็นคฝนวามครีเอทีฟที่แบบเออยอม อืมไม่ตกคิดไม่เป็นไรได้จังหวะจริงเออๆจังหวะนรกจังหวะนรกจังหวะนจังหวะรกแต่นรกที่ว่าใช่บอกว่าเออ ฝนไม่ตกแต่ฉันเสกด้วยสปริงเกอร์ ฉันเสกได้เออมันเออมันดีสามารถเอามาดีดีเอาสปริงเกิลมาเมตาฟอร์กับฝนเลยเนาะ อืมมันจริงใช่เอาก็จริงแล้วมันเป็นซีนที่ไม่แล้วแต่มันถ้ามันเป็นฝนมันก็ไม่ใช่ด้วยนะมันต้องโดนสปริงเกอร์เพราะอะไรรู้ไหมอืมเพราะถ้าเป็นฝนน่ะมันก็ไม่ใช่น้ำจากดินอย่างคนอย่างอืเตตะวันมด้วยไงมันต้องมาจากนี้คือมันต้องมาน้ำตาของดินมันไม่ใช่น้ำตาของฟ้าถ้าน้ำตาของฟ้าอาจจะมาจากอืนิววี่ก็ได้มถูกป่ะอืแต่เนี้ยมันอืเป็นน้ำตามของดินน่ะมันต้องมาจากอย่างเงี้ยพี่ว่ามันเท่ดีแล้ววางเป็น4 มุมเมืองเลยค่ะไม่มีใครไม่หัวรู้ไม่เปียกว่าตรงนั้นจะท่วมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะไม่เออเปียกแล้วรู้ว่าจงแล้วแบบใจแต่ว่าแล้วก็เป็นกำลังใจยังที่ลงตัวอุตส่าห์ให้อืมบทแบบว่าถ้าเป็นเราก็เราคนดูก็จะต้องแบบเอ้าจะไปยืนให้เปียกทำไมก็ให้บทมาว่าไม่ต้องไปไหนคุยตรงนี้แหละอย่างเงี้ยแบบมันก็อ่ะยอมเปียกไปจ้าแต่มันน่าเสียดายมากๆอย่างหนึ่งนะคือด้วยความมันเป็นพื้นหญ้าเนอะพอมันเป็นพื้นหญ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันควรจะเป็นพื้นที่สีเขียวเนอะแต่กลายมาเป็นพื้นอืมที่ที่ทำให้แบบเจ็บปวดใจอ่ะอืมันมเก๋ตรงเนี้ยพี่ว่าแบบโอ้ตรงเนี้ยมันเอาเข้ามาแล้วมันจังหวะเนี่ยแต่ว่าเอาตรงๆนะพอทรานซิชันอ่ะมันถูกแบบลดทอนไปตั้งแต่ซีนก่อนหน้านี้อ่ะพอมาอืซีนแบมอืมบเนี้ยทรานซิชันก็เหมือนกันนะเพราะนั้นมันทรานซิชันดีๆด้วยว่าการตัดรับหน้าการตัดรับอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าบล็อกกิ้งอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าตรงเนี้ยซีนเนี้ยก็มีอีกนิดนึงแต่ว่ายอมใช่ใช่สปริงเกิลคือด้วยความที่อีพีผ่านๆมาเขามีจุดเชื่อมของระหว่างซีนนี้ไปอีกอืมซีนหนึ่งมันมีให้เราอืมเห็นเนี่ยอันนี้มันไม่ค่อยค่อนข้างจะเห็นเท่าไหร่ถูกต้องนะแต่ใดขนาๆก็ตามดไม่มีอะไรก็สนุกนะเนี่ยขนาดแฮปปี้ไม่มีอะไรนะเออ เนี่ย เหรอเยอะเหรอเยอะเหรอไม่น่าเยอะเยอะเหมือนกันไม่ตอนเว้ย แรกก็ไม่ได้กะว่าสนุกดีคุยเพลินก็ประมาณนี้ทุกคนหลังจากที่เราแบบดูกันมาแล้วเราก็เก็บประเด็นมาพูดมาคุยกันนะๆครับแต่ว่าใช่อันครับนี้ต้องบอกตามตรงนะเราไม่วิธีการดูของพวกเราไม่ได้แบบว่าอยากแบบดูเพื่อหาจุดจับผิดแล้วเดี๋ยวฉันจะเอามาคุยอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่ทางของพวกเราจริงๆนะครับทุกคนเพราะว่าเราก็อยากดูซีรีส์อย่างมีความสุขเนาะเราเห็นปล่อยอะไรก็อืมเอามาแชร์แล้วก็กันนะถูกแล้วก็ต้องอย่างที่เราคุยด้วยว่าดูไปก็มอยไปดูไปก็มอยไปอะไรเงี้ยแล้วก็พอเสร็จหลังจากนั้นนะครับมันเป็นการประมวลโดยประสบการณ์ของพวกเราแหละเนาะอายุปูนนี้แล้วว่ามันก็แบบปุ๊บปั๊บขึ้นมาต้องว่าอยากพูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ยมันเห็นอะไรบ้างแล้วก็เอาประสบการณ์ของพวกเรามาขยายให้กับทุกคนฟังเช่นเดียวกันนะครับทุกอืมคนขอให้ปากทีชาแนลเป็นพื้นที่ที่ได้มีส่วนร่วมในการแชร์ความคิดนะ มีส่วนร่วมในความเพ้อเจ้อ เออ อืมมาเพ้มาเจอกับเราได้เลยแต่ว่าขอ1 เรื่องขอไม่หยาบคาย
อืม นะครับ ใช่ เพราะว่าเพื่อพี่เชื่อว่าทุกคนที่ดูช่องเราอ่ะ พร้อมแหละที่จะมาแชร์ แต่ยังไม่กล้าใช่ไหมเธอเริ่มได้แล้วนะเริ่มกล้าได้ อื แล้ว ม แล้วกล้ามากไปกว่านั้นเธอกล้าโอนนะถ้ากล้าโอนก็เริ่มเลย เออ กับบัญชี ไม่ นี้ รู้ นะค แต่ รับขอบ กล้า คุณ ข นะ อบ ครับ คุณล่วงหน้าไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ข กั อบบ คุณนะคะ QR นี้นะครับ หรือว่าสามารถติดตามจะบอกว่าไงพูดชื่อเราในทุกช่องทางได้เลยนะครับ ก็ฝากแฮชแท็กไปด้วยกับปากกีชาแนลทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับหายไปอีกคลิปหนึ่งแล้ว ลืม ใครก็ตามที่ปวดหัวอย่าลืมนะจ๊ะ อืม ยาไมเกรนสามารถสั่งได้ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับเอ็กซ์ดีน ค่ะ รับรองหายปวดหัวไมเกรนแน่นอน โอเคครับ วันนี้พวกเรา4 คนโอ้4 คนว่ะออฟมาเมื่อไหร่วะเนี่ย พวกเรา3 คน อยู่ในตัวกินลูกเข้าไปแล้ว โอเคผมต้องลากันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน นี่ไม่ได้อ้วนขึ้นพี่ปอนแต่กินลูกไปเฉย แรงมากออฟ กิน เซ ออ ต ฟไปเฉยแรง โอเคครับทุกคนวันนี้พวกเรา3 คนต้องลากันจริงๆแล้วครับเจอกันอย่างคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากด้วยนะครับแต่วันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Bring